รพูดได้ใครถูกทำให้เงียบคำถามง่ายๆนี่คือรากของการเมืองในแบบญักรองซีเกิดที่แอลจีเรียปี 1940 เขาคือศิษย์ผู้แยกทางจากมาร์กซิสต์เพื่อมองเห็นประชาชนในแบบใหม่ทุกคนคิดได้แม้ไม่มีใครอธิบายให้เพราะปัญญาคือสิ่งที่เราเท่าเทียมกันมาแต่ต้นการเมืองไม่ใช่เรื่องของรัฐหรือกฎหมายแต่คือการที่ผู้ไม่มีสิทธิ์พูดลุกขึ้นออกมาพูดรันซีมองว่าศิลปะคือการเปลี่ยนแปลงว่าใครควรมองเห็นและใครควรได้ยิน Politics begins when those who do not count demand to be counted การเมืองที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากผู้นำแต่เริ่มจากเสียงที่ถูกทำให้เงียบ